เสียเป็นนังฮอกเกนว่าแต่แกโฮว่าควันกินกันแล้วหลังไหลเสียเป็นนังฮอกเกนว่าเป็นนังฮอกเกนว่าเสียไหมกว่าแต่เป็นนังฮอกเกนว่าสิ唔是用来讲呢做咩事被เสีย呢因为当今无像古早了古早时人常常面对面讲话当今呢人免着面对面用电脑就会讲话了若是要写字伫电脑头就要捌字若是捌英文就用英文写若是捌华语就用华语写若是毋捌字呢就乱写เป็นนังฮอกเกนบุญเตตัวสิปาลังว่าลันหลังเสียลันหลังว่าลันหลังเบเสียจะเลยบุญเตโจลันจินสิไปปาลังว่าลันบัดจีลันกะกีว่าลันกะกีปุ่นบัดจีกูจ้าเบเฮากินเบเฮาเสียมาเบเฮากินโลกูจ้าสิลันแม่นเตียวควันโลลันว่าจีโบคีต้องกินโบเสียงแล้วตองกิมกินนะโบอันนี้อีเฮากองฮอกเกนว่าโบเสียงกูจ้านาสิลันว่าเบเสียชุไลสิปุ่นสิลันกากีนาสิลันโบกากีช่วยจิเลปันหัดคิวลันว่าลันเบตันจุยคิวเบอว่าจิบแช่เต็มช่วยแช่เองบุญแช่อูหัวกูแช่ปุ่นอูแช่กาจิปุ่นว่าเตกว่าหัดกว่าแต่ปีเบอเป็นนังฮอกเกนว่าช่วยโบแชกกาเซียล้านว่าล้านโบทันปาล้างปุ่นโบทันน่าสิล้านว่าเบเสียชุไลเบเสียอีเมลปุ่นเบยองที่ Facebook ปุ่นเบน่าสิเบอันจัวโฮไปเกี่ยวยองปาล้างว่าโลตัวตองกิมเสกไก่ฮามิว่าเบเสียชุไลบันเข้าจีโบหลังยองขี้แล้วว่าเซหันเก้าตองกิมยองฮอกเกนว่าจีนี้กวยจีนี้ว่าเห็นเดียวหลังจูไหลยูเจียวยองฮอกเกนว่าน่าสิว่าเบว่าเป็นนังฮอกเกนว่ากูตึงว่าเดียวเบเบงเปย์บุญเตน่าสิว่าเดียวติดเลบุญเตว่าตัวอุกีหวยกิวว่าแกงกิวจิเลสูแล้วว่าขวดเดียวเป็นนังฮอกเกนเตอีตัวบุญเตตัวซีแล้วหลังว่าโบซีเสียเหตุองน่าสิอุซีเสียเหตุองบาลูอุกเล็กกี่หวยกำลังบัดจีแล้วตัวยองเสียจีไลเกาเหลียวไปเสียอีเมลปุ่นไปยองที่ Facebook ปุ่นไปเสียกว่าก็สู่ห้ามิปุ่นแต่ปีสิต้องกินปุ่นหลังตัวยองอามอจีเสียเป็นนังฮอกเกนที่ Facebook แล้วแต่ปีน่าสิลูเสียลุยหรอว่าเสียไหวหรอกันยาเฮียวเป็นนักฮอกเกนหลังเบงเป็กหลังกองหามิจุยโบเบงเป็กก็โบจีเทนช่วยจีล้านว่าตัวสู้หอปาลังว่าแล้วน่าสิลันเบหลังยองล้านว่าเบใส่ขันคอจูขันคอตัวจูเจียวหลังเบซออีน่าสิลันเบล้านว่ากูตึงล้านเดียวไปขวัดเตียนสาหังมีเกียเตอีตัวซีเสียหีทองเตจีตัวซีจีเตียนเตซาตัวซีหับสิบชูเลียวเว้ยเสียเป็นนักฮอกเกนเองโบว่าเราสิกาลูกกองเองโบกองจินจ่าแต่ปีขันข้อปุ่นโบกองจินจ่าขันข้อเสียฮามิว่าปุ่นโบกองว่าฮอลลูเตปันหัดจะเล่ปันหัดตัวสิยองว่ากะกีหัดเตียนสีเสียหีทองจะเล่สีเสียหีทองเมียตัวสิไตจีว่าจีของอีสานนี้หัดเตียนฮามิสุบยองไตจีนี่ฮอกเกนว่าสิปุ่นเตสีเสียหีทองแล้วเบเสียเป็นนังฮอกเกนสิเลสีเสียหีทองเตอีตัวสิตึงลังจีเตจีตัวสิเก้าตึงโลมาจีเตซาตัวสิไต้หวันโลมาจีเตซีตัวสิไต้จีไว้กำลังเป็นนักฮอกเกนว่าเท้าเกียนเกี่ยวตาเลสีเสียหีทองยองตึงลังจีสีเตขันคอบูกองกะเลี้ยวหลังทักกวยตึงลังแฉว่ากากีปุ่นสิทักอโมแฉนาซีเป็นนักฮอกเกนบาลูคัดจีหลังบวย
所以我无用唐人字写槟榔福建。厝呢是罗马字，拼这个三个罗马字，第一句的都是高等罗马字。高等罗马字是早200年前宗教的传教士发展的。迄个点写的是人用手写批，所以无问题。若是罗马字有特别的撇，撇是安尼样写，是安尼样写。这个撇甲这个点，别个我无用了，干那用啲高等罗马字。用手写出来是无问题，要拍出来是真麻烦。当今的人拍字交流，若是这个时写系统坎坷拍出来，人都坎坷用。高等罗马字的撇，无讲加了会记拍会出，就要到特别的 app 把路会拍出来。若是我用高等罗马字加入槟榔福建了，你要用的时，你坎坷用，你嘛是认识咯。要求咱的话，咱的字就要用学、用写、用用。看了，我拉萨高等罗马字袂好势啦。台湾罗马字呢？台湾罗马字是2006年的时，台湾政府发展的。这个罗马字是高等罗马字发出来的。伫台湾罗马字白是安尼样写，无清楚甲高等罗马字。呢？是安尼样写。伫台湾罗马字是读但是若是你问槟榔人，10咧9咧甲你讲，毋是读是读咱的思想系统是互本地普通人用的。普通人伫槟榔关系甲字上加 good、good、food， 甲了是读毋是读咱就要了解，普通人无一间先生徛伫身躯边甲伊讲，读做这个思想系统是互人住伫厝学，无可能家己学堂。所以安怎写就要对本地学堂教的思想系统。若是无，人可能读错。拼了唐人字、高等罗马字加台湾罗马字，我拉萨加了无够严暗，所以我拉萨较好槟榔福建用伊家己的思想系统。这个思想系统是互加了人用学、用写、用用槟榔福建。无管你是福建人、唐人、马来西亚的人，还是外国人，你看到这个思想系统，你就知讲这个是槟榔福建话。当今我要介绍给你这个思想系统名代字，你应该注意了，这个思想系统用罗马字加号码，逐句有一个号码伫后面，1、2、3、4加33。安怎写？你免烦恼，我教你一步一步来。伫这个 YouTube 的台，你慢慢学写槟榔福建，交甲你关系。当今教了袂晓，免紧。咱一项一项来，后尾你就教读教写槟榔福建话了。迄个时，你会用槟榔福建写 Facebook post、email， 哈物本会。我当今起常常出新的 video， 若是爱学槟榔福建话，都能帮一个 like 加 share 一个 video， 了会去 subscribe 咱槟榔福建的台。后继过来，感谢。